สวัสดีครับแคมปิ้งฟิชชิ่งวันนี้ผมจะพามาเก็บหอยตลับนะครับอยู่ที่สวนสุขภาพทะเลบางพระนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6:20ตอนนี้น้ำกำลังจะลงนะครับแล้วก็ฝนก็ดันมาตกพอดีตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้เก็บหอยหรือเปล่านะครับเรารอติดตามกันนะครับว่าฝนจะหยุดให้เราได้เก็บหอยกลับบ้านหรือเปล่าครับขับรถจากระยองมาประมาณ50 กิโลนะครับก็รอติดตามกันครับว่าจะได้หอยกลับบ้านหรือเปล่าครับครับตอนนี้น้ำก็ลดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยกันครับบรรยากาศสดชื่นมากครับช่วงเช้าฝนปล่อยๆมาขาสั้นทำหกเนาะ